โซเชียลแชร์ว่าน่ากลัวมากหากไม่ขับถ่ายตอนเช้าเป็นประจำอุจจาระเก่าในลำไส้จะมีแก๊สพิษและถูกบีบตัวกลับขึ้นไปที่กระเพาะอาหารจากนั้นจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดส่งผลเสียต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับไม่ขับถ่ายตอนเช้าเป็นประจำจะมีผลเสียกับร่างกายจริงเหรอครับในคนส่วนใหญ่เนื่องจากมีการกระตุ้นการขับถ่ายทำให้ปวดอุจจาระได้ง่ายในช่วงเช้าคนส่วนใหญ่จึงมีการถ่ายเป็นประจำทุกเช้าแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเป็นเช่นนั้นไม่ได้จำเป็นว่าการขับถ่ายตรงเวลาจะต้องเป็นเวลาเช้าเท่านั้นก็สามารถที่จะเป็นเวลาอื่นๆของวันได้แล้วแต่ลักษณะเฉพาะบุคคลหรือความสะดวกของแต่ละบุคคลก็ในคนปกติเนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง3เวลาต่อวันถึง3วันต่อครั้งดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่ขับถ่ายตอนเช้าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดเขาบอกตี 5 ถึง 7 โมงเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่และ 7 โมงถึง 9 โมงเป็นเวลาของกระเพาะอาหารกระเพาะและก็ลำไส้ของเรามีการบีบตัวตลอด24ชั่วโมงลักษณะการบีบตัวในช่วงหลังอาหารกับในช่วงท้องว่างเนี่ยมันจะมีลักษณะการบีบตัวที่แตกต่างกันแต่ว่าช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยมีการบีบตัวได้มากที่สุดดังนั้นจึงมักมีการขับถ่ายช่วงเช้ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์พอตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะมีการขับถ่ายของเสียจากเมื่อวานทิ้งออกไปก่อนแต่ว่าไม่ได้มีเวลาเฉพาะว่าต้องเป็นกี่โมงถึงกี่โมงถึงจะเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่เขายังบอกว่าอุจจาระที่ไม่ได้ขับถ่ายตอนเช้าจะถูกบีบตัวกลับไปที่กระเพาะจริงไหมครับอันนี้ไม่จริงแน่นอนครับอุจจาระในลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถบีบย้อนขึ้นมาก็ยังคงค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่รอให้มีการปวดถ่ายครั้งถัดไปก็จะไปขับถ่ายออกมาเนื่องจากทิศทางการบีบตัวของลำไส้เล็กเนี่ยเป็นจากกระเพาะไปหาลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้เล็กมีความยาวมากจึงเป็นไปไม่ได้ที่อุจจาระนั้นจะย้อนขึ้นลำไส้เล็กไปสู่กระเพาะและที่เขาบอกอุจจาระเก่าจะมีแก๊สพิษด้วยล่ะครับอุจจาระที่ค้างอยู่ก็จะถูกแบคทีเรียในลำไส้หมักแล้วก็เกิดแก๊สมากขึ้นดังนั้นในคนที่ท้องผูกก็อาจจะมีอาการท้องอืดร่วมด้วยและอุจจาระก็จะถูกดูดซึมน้ำออกไปทำให้มีลักษณะแข็งแล้วก็เล็กลงอาจจะเป็นเม็ดกระสุนแต่ว่าไอ้ตัวแก๊สเนี่ยส่วนใหญ่จะผายลมออกมาดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดดำเนี่ยในปริมาณที่น้อยมากก็ไม่ได้ก่อให้เกิดพิษต่อร่างกายแต่อย่างใดสุดท้ายก็จะออกมาทางการผายลมหรือว่าการขับถ่ายอุจจาระอยู่ดีแล้วจริงๆการที่ไม่ขับถ่ายตอนเช้าจะมีผลเสียอะไรไหมครับเวลาเช้าก็เป็นเวลาที่ลำไส้ใหญ่ถูกกระตุ้นได้ง่ายที่สุดทำให้หลายๆท่านหลังตื่นนอนหรือว่าหลังรับประทานอาหารเช้าจะรู้สึกปวดอุจจาระได้ง่ายแต่ทั้งนี้ในบางคนที่มีอาการปวดอุจจาระช่วงเวลาอื่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะปวดอุจจาระหลังจากที่รับประทานอาหารเช่นหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถปวดอุจจาระได้อีกครับนอกเหนือจากเวลาเช้าการไม่ขับถ่ายนานๆหลายวันเป็นเรื่องที่น่ากังวลกว่าการไม่ขับถ่ายตอนเช้าในคนที่ไม่ขับถ่ายหรือที่เรียกว่าท้องผูกคือว่ามีการขับถ่ายอุจจาระที่ห่างเกินกว่า1ครั้งทุกๆ3วันซึ่งอาการท้องผูกอาจจะทำให้นั่งห้องน้ำนานขึ้นมีส่วนทำให้เกิดฤทธิ์สีดวงแต่ไม่ใช่ว่าการที่เราไม่ขับถ่ายช่วงเช้าไปทำให้เกิดฤทธิ์สีดวงคุณหมอจึงมีคำแนะนำเรื่องการขับถ่ายแบบนี้ครับเนื่องจากช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่เอื้อให้มีการปวดอุจจาระได้ง่ายที่สุดเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะฝึกวินัยให้มีการขับถ่ายในช่วงเช้าแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ขับถ่ายในช่วงเช้าก็ไม่ต้องกังวลการขับถ่ายในช่วงเวลาอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกับการขับถ่ายในช่วงเวลาเช้าแต่อย่างไรก็ตามคือเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายมีอาการปวดถ่ายเมื่อนั้นเราควรจะตอบสนองด้วยการขับถ่ายออกมาคนไหนถ่ายได้ทุกวันก็เป็นเรื่องที่ดีสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับไม่จริงนะครับการที่เราไม่ได้ขับถ่ายในช่วงเช้าแต่สามารถไปขับถ่ายในช่วงเวลาอื่นของวันได้เนี่ยก็ไม่ได้มีอันตรายอย่างที่แชร์มาครับการฝึกวินัยร่างกายทั้งทานอาหารและขับถ่ายตรงเวลาจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์